ระขุนแผนยอดเฮียน3อาถรรพ์หลวงพ่อชื่นวัดตาอีสร้างปี 2544 มวลสารประกอบด้วยผงพญาเทครัวผงพรายกุมารมผงสาริกา7อาถรรพ์ว่านดอกไม้ทองตัวผู้ตัวเมียว่านขุนแผนว่านกาหลงว่านจูงนางผงสาริกาตายพรายและผงนางอกแตกหลวงพ่อชื่นท่านได้นำผงอาถรรพ์เหล่านี้มาผสมด้วยน้ำมันพรายเสน่ห์ทำตามพิธีกรรมตามตำราของเขมรโบราณและท่านได้ชุบน้ำมันว่านมหาเสน่ห์สีจะออกน้ำตาลอ่อนๆส่วนองค์ที่ชุบน้ำมันพรายว่านแดงสีจะออกน้ำตาลเข้มสีแต่ละองค์ไม่ค่อยเหมือนกันเป็นพระที่กดพิมพ์ด้วยมือทุกองค์ทำปลอมยากนับวันจะยิ่งหายากราคาเช่าหากันแพงและหายากเพราะมีประสบการณ์เพียบพุทธคุณจะเน้นในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์สูงสุดและยังอธิษฐานในด้านความรักเป็นเมตตามหาเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามใช้ได้ทั้งหญิงและชาย